พระอุลุเวละกัสสปะเถระเอตทัคคะในทางผู้มีบริวารมากพระอุลุเวละกัสสปะเถระเกิดในตระกูลพราหมณ์กัสสปะโคตมีน้องชาย2 คนชื่อกัสสปะเหมือนกันเมื่อเจริญวัยขึ้นมาได้ศึกษาจบไตรเพศคือพระเวท3 อย่างซึ่งเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของพราหมณ์ได้แก่คัมภีร์ฤกขเวทประมวลบทสรรเสริญเทพเจ้าคัมภีร์ยุชลเวทบทสวดอ้อนวอนในพิธีบูชายัญต่างๆและคัมภีร์สามเวทประมวลบทเพลงขับสำหรับสวดหรือร้องเป็นทำนองในพิธีบูชายัญต่อมาได้เพิ่มอัฏฐพเวทอันว่าด้วยคาถาอาคมทางไสยศาสตร์เข้ามาอีกจึงเป็นสีเรียกว่าจตุรเพทางคศาสตร์กัสสปะพี่ชายคนโตมีบริวาร500 คนกัสสปะคนกลางมีบริวาร300 คนและกัสสปะคนเล็กสุดท้ายมีบริวาร200 คนต่อมาทั้ง3 พี่น้องมีความเห็นตรงกันว่าลัทธิที่พวกตนนับถืออยู่นั้นไม่มีแก่นสารจึงพาการออกบวชเป็นชดินฤาษีกล้าวผมเชิงบำเพ็ญพรตบูชาไฟตั้งอาสมที่ฝั่งริมแม่น้ำเนรัญชลาตามลำดับพี่ชายคนโตตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำตอนเหนือณตำบลอุลุเวลาจึงได้ชื่อว่าอุลุเวละกัสสปะน้องชายคนกลางตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำถัดไปณตำบลนาทีจึงได้ชื่อว่านาทีกัสสปะส่วนน้องชายคนเล็กตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำตำบลขยาจึงได้ชื่อว่าขยากัสสปะเมื่อพระพุทธองค์ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วและจำพรรษาแรกที่ปาอิสิปตะณมฤคทายวันในพรรษานั้นมีพระสงฆ์สาวกผู้สำเร็จอรหันต์จำนวน60 รูปเมื่อออกพรรษาปวารณาแล้วพระบรมศาสดาได้ทรงสาวกทั้ง60 รูปนั้นออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนายังถิ่นต่างๆส่วนพระองค์เองเสด็จไปยังตำบลอุลุเวลาเสนานิคมในระหว่างทางนั้นได้เสด็จเข้าไปประทับพักผ่อนกายภายใต้ร่มไม้ริมทางในไร่ฝ้ายขณะนั้นมีพระราชกุมาร30 พระองค์ผู้ได้นามว่าภัททวคีได้พาภรรยาไปเที่ยวหาความสุขสำราญในพระราชอุทยานราชกุมารองค์หนึ่งไม่มีภรรยาจึงพาหญิงโสเภณีไปเป็นคู่เที่ยวเมื่อพวกพระราชกุมารกำลังเพลิดเพลินสนุกสนานกันอยู่นั้นหญิงโสเภณีได้ขโมยของมีค่าหนีไปพวกพระราชกุมารออกติดตามมาได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ไร่ฝ้ายจึงเข้าไปเฝ้าและกราบทูลถามว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์เห็นหญิงคนหนึ่งผ่านมาทางนี้บ้างหรือไม่พระเจ้าข้าพวกท่านเห็นว่าการแสวงหาหญิงกับการแสวงหาสิ่งที่ประเสริฐในตนนั้นสิ่งใดจะดีกว่ากัน
แสวงหาสิ่งประเสริฐในตนดีกว่าพระเจ้าข้าถ้าเช่นนั้นท่านทั้งหลายจงนั่งลงตถาคตจะแสดงธรรมให้ฟังพระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาให้ฟังจนทั้งหมดได้บรรลุเป็นพระอริยบุคคลตั้งแต่ชั้นพระโสดาบันถึงชั้นสกทาคามีและพระอนาคามีทุกพระองค์จากนั้นพระพุทธองค์ทรงประทานการอุปสมบทให้แล้วทรงไปประกาศพระพุทธศาสนาพระบรมศาสดาได้เสด็จต่อไปยังตำบลอุลุเวละเสนานิคมเสด็จเข้าไปยังสำนักของอุลุเวละกัสสปะตรัสขอพักอาศัยสักลาตรีหนึ่งแต่อุลุเวละกัสสปะเห็นว่าเป็นนักบวชต่างลัทธิจึงบ่ายเบี่ยงว่าไม่มีสถานที่พักให้พระบรมศาสดาจึงตรัสว่าธรรมดาว่าโคย่อมเข้าไปในฝูงโคนักบวชก็ย่อมเข้าไปสู่สำนักของนักบวชถ้าท่านไม่มีความหนักใจตถาคตขอพักอาศัยอยู่ในโรงไฟนี้ซึ่งเป็นที่บูชายันของท่านนั้นดูก่อนมหาสมณะเราไม่ได้หนักใจถ้าท่านจะพักในที่นั้นแต่ว่ามีพญานาคดุร้ายและมีพิษมากอยู่ในโรงบูชาไฟนั้นเกรงว่าท่านจะได้รับอันตรายถึงชีวิตก็ได้เมื่ออุลุเวละกัสสปะไม่ขัดข้องพระพุทธองค์จึงเสด็จเข้าไปในโรงบูชาไฟทรงพิจารณาตรวจดูสถานที่อันสมควรแล้วประทับนั่งสมาธิเจริญกรรมฐานฝ่ายพญานาคเมื่อเห็นผู้คนแปลกหน้าผิดกินเข้ามาในโรงไฟของตนก็โกรธจึงพ่นพิษออกมาเป็นควันไฟอบอวนทั่วทั้งโรงไฟหวังจะทำอันตรายให้สิ้นชีวิตแต่พระพุทธองค์ทรงแสดงพุทธานุภาพให้ปรากฏด้วยการบันดาลให้ไฟบังหวนกลับไปสัมผัสเนื้อหนังเอ็นกระดูกของพญานาคทำให้เดชฤทธิ์ของพญานาคเหือดหายไปบังเกิดความเจ็บปวดขึ้นมาแทนในลาตรีนั้นพระพุทธองค์ทรงทรมานพญานาคด้วยวิธีต่างๆทรงเข้าเตโชกสินสมาบัติบันดาลให้เปลวไฟลุกโลดโชติการทั้งโรงบูชาไฟชดินทั้งหลายเหล่านั้นต่างมองด้วยความดีใจว่าพระสมณะคงจะวอดวายในกองเพลิงด้วยพิษของพญานาคอย่างแน่นอนในที่สุดพระพุทธองค์ก็ทรงปราบพญานาคจนสิ้นฤทธิ์โดยสิ้นเชิงแล้วจับเอาลงไปขดไว้ในบาตรรุ่งเช้าอุลุเวละกัสสปะพาศิษย์ชดินมาตรวจดูเมื่อเป็นเหตุการณ์เช่นนั้นจึงคิดว่าพระสมณะนี้มีอานุภาพมากสามารถปราบพญานาคให้พ่ายแพ้ได้แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เหมือนกับเราคิดดังนั้นแล้วจงยังไม่ยอมรับนับถือแต่ก็รู้สึกเลื่อมใสในอิทธิปาฏิหาริย์และได้นิมนต์ให้พักอยู่ต่อไปได้โดยพวกตนจะเป็นผู้นำอาหารมาถวายทุกวันวันต่อมาพระพุทธองค์
ด็จเข้าไปประทับที่ชายปราใกล้ๆอาสมของอุลุเวละกัสสปะนั้นในยามราตรีของแต่ละคืนได้มีทวยเทพเทวาตั้งแต่ชั้นจาตุมหาราชิกามหาราชทั้งสี่ท้าวโกสีเทวราชและท้าวสหัมบดีพรหมต่างก็มาเข้าเฝ้าเพื่อฟังพระธรรมเทศนาได้เปล่งรัศมีแสงสว่างทั่วทั้งไพรสนยังความสงบสนเท่ให้เกิดแก่อุลุเวละกัสสปะและบริวารเป็นอย่างยิ่งครั้นรุ่งเช้าได้กราบทูลถามเหตุที่มาของแสงสว่างนั้นครั้นได้ทราบความตลอดแล้วก็รู้สึกศรัทธาเลื่อมใสและดำริในใจอยู่ว่าอานุภาพของสมณโคดมนี้ยิ่งใหญ่หาผู้เปรียบมิได้แม้แต่เทพยดาทุกชั้นฟ้ายังมาเข้าเฝ้าเพื่อขอฟังธรรมแต่ถึงจะยิ่งใหญ่เพียงใดก็ตามก็ยังมิได้เป็นพระอรหันต์เหมือนเช่นเราพระบรมศาสดาทรงพักอยู่ในสำนักของอุลุเวละกัสสปะเป็นเวลา2 เดือนทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ทรมานอุลุเวละกัสสปะชดินหลายประการแต่อุลุเวละกัสสปะผู้มีสันดานกระด้างมีทิฏฐิแรงกล้ายังถือตนเองว่าเป็นอรหันต์อยู่เหมือนเดิมพระพุทธองค์ทรงดำริว่าตถาคตจะยังโมฆะบุรุษชดินนี้ให้เกิดความสลดสังเวชดังนั้นจึงตรัสว่าดูก่อนกัสสปะตัวท่านมิได้เป็นพระอรหันต์ทางปฏิบัติของท่านยังห่างไกลต่อการสำเร็จเป็นพระอรหันต์มิใช่ทางมรรคผลอันใดเลยฉะไหนท่านจึงถือตนว่าเป็นพระอรหันต์ท่านลวงตนเองแล้วยังลวงคนอื่นอีกถ้าท่านรู้สึกสำนึกตัวและปฏิบัติตามคำสอนของเราท่านจะได้เป็นอรหันต์ที่แท้จริงในไม่ช้าอุลุเวละกัสสปะได้ฟังพระดำรัสนั้นแล้วก็รู้สึกสลดใจก้มศีรษะลงแทบพระบาทกราบทูลขออุปสมบทพระบรมศาสดาจึงตรัสแก่เธอว่ากัสสปะท่านเป็นอาจารย์เจ้าสำนักที่ยิ่งใหญ่มีบริวารมากกว่า500 คนท่านจงบอกให้บริวารของท่านทราบโดยทั่วกันก่อนตถาคตจึงจะอุปสมบทให้ท่านอุลุเวละกัสสปะจึงประกาศชักชวนสดินบริวารของตนทั้งหมดพากันลอยบริขารดาบทมีเครื่องแต่งผมเป็นชฎาและเครื่องบูชาเพลิงเป็นต้นลงในแม่น้ำแล้วทูลขออุปสมบทพระบรมศาสดาทรงประทานการอุปสมบทด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทาพร้อมกันทั้งหมดฝ่ายนาทีกัสสปะและขยากัสสปะน้องชายทั้ง2 คนซึ่งตั้งอาสมอยู่ที่คุ้งน้ำตอนใต้ลงไปตามลำดับเห็นบริขารของพี่ชายลอยตามน้ำมาทำให้คิดว่าอันตรายคงจะเกิดแก่พี่ชายของตนจึงพร้อมด้วยบริวารรีบมาสำนักของพี่ชาย
เห็นพี่ชายอยู่ในเพศพระภิกษุจึงสอบถามได้ความว่า พรหมจรรย์นี้ประเสริฐยิ่งนักจึงพากันลอยบริขารลงในแม่น้ำแล้วขออุปสมบทด้วยกันทั้งหมดพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมพอสมควรแก่พระอัธยาศัยแล้วจึงเสด็จพร้อมด้วยหมู่ภิกษุชดินเหล่านั้นจำนวน 1,003 รูปไปยังตำบลขยาศีสะและประทับอยู่ณที่นั้นทรงพิจารณาเห็นอินทรีย์ของภิกษุใหม่แก่กล้าแล้วจึงตรัสเรียกท่านเหล่านั้นมาประชุมพร้อมกันแล้วตรัสพระธรรมเทศนาอาทิตตปริยายสูตรทรงเปรียบเทียบสิ่งทั้งปวงเป็นของร้อนดุจเดียวกับไฟเพื่อให้เหมาะสมกับอัธยาศัยของพวกเธอที่เคยบูชาไฟมาก่อนทรงแสดงถึงอายตนะภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจเป็นของร้อนและความรู้สึกว่าเป็นสุขเป็นทุกข์ไม่เป็นสุขไม่ทุกข์เพราะตาเห็นรูปหรือหูได้ยินเป็นต้นก็เป็นของร้อนใจความโดยสรุปก็คือเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายได้สัมผัสและใจกระทบอารมณ์แล้วทำให้เกิดความเล่าร้อนเพราะราคะโทสะและโมหะเป็นต้นผู้ได้สดับและรู้เท่าทันกิเลสเหล่านี้ย่อมเบื่อหน่ายในสิ่งทั้งปวงเมื่อเบื่อหน่ายย่อมคลายกำหนัดเมื่อคลายกำหนัดแล้วจิตก็ไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นสิ่งเหล่านั้นขณะที่พระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาอยู่นั้นภิกษุชดินทั้ง 1,003 รูปทรงกระแสจิตไปตามวาระแห่งพระธรรมเทศนาจิตของพวกเธอก็หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะทั้งปวงสำเร็จเป็นพระอรหันต์ขีณาสพด้วยกันทั้งหมดพระอุรุเวลากัสสปะเมื่อได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วได้ช่วยกิจการของพระพุทธศาสนาและช่วยแบ่งเบาภาระของพระบรมศาสดาได้เป็นอย่างมากโดยเมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์ใหม่ๆได้ติดตามเสด็จพระบรมศาสดาไปสู่เมืองราชคฤห์พระพุทธองค์ประทับณลัทธิวันสวนตาลหนุ่มพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบจึงพร้อมด้วยพราหมณ์และกหบดีชาวเมืองมคธจำนวน 12 นหุตหรือ 120,000 คนเสด็จเข้ามาเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศาสดาแล้วประทับนั่งณที่อันสมควรแก่พระองค์ส่วนบริวารที่ติดตามมาเหล่านั้นต่างก็แสดงกิริยาอาการต่างๆกันคือบางพวกก็ถวายบังคมบางพวกก็กราบทูลสนทนาบางพวกก็ประกาศชื่อและตระกูลของตนส่วนบางพวกก็นั่งเฉยๆเป็นต้นที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะคนเหล่านั้นยังไม่แน่ใจว่าระหว่างพระบรมศาสดากับพระอุรุเวลกัสสปะใครเป็นศิษย์ใครเป็นอาจารย์กันแน่
ราะว่าอุรุเวละกัสสปะก็เป็นเจ้าสำนักใหญ่ที่มีคนเคารพนับถือมากมายและได้รับยกย่องว่าเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งพระพุทธองค์ทรงทราบวาระจิตความคิดของคนเหล่านั้นเป็นอย่างดีเพื่อปลดเปลื้องความสงสัยของคนเหล่านั้นจึงตรัสถามพระอุรุเวละกัสสปะว่ากัสสปะเธออยู่ในอุรุเวละเสนานิคมมานานเป็นอาจารย์สั่งสอนจดินให้บำเพ็ญพรตจนสู้ผอมเธอเห็นโทษอะไรหรือจึงละการบูชาไฟนั้นเสียเมื่ออุรุเวละกัสสปะเมื่อได้ฟังพุทธดำรัสแล้วก็ทราบถึงพุทธประสงค์ดีจึงน้อมนมัสการกราบทูลว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าการบูชายัญทั้งหลายล้วนแต่มีความมุ่งหมายเพื่อให้ได้ซึ่งกามคุณมีรูปเสียงกลิ่นรสและสัมผัสอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจซึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นของร้อนบัดนี้ข้าพระองค์ได้รู้ชัดแล้วว่าความรักใคร่ความพอใจในกามคุณเหล่านั้นเป็นมลทินทำให้ใจเศร้าหมองก่อให้เกิดกิเลสและความทุกข์จึงละทิ้งการบูชาไฟนั้นเสียบัดนี้ข้าพระองค์ได้เห็นธรรมอันสงบระงับแล้วพระเจ้าข้าครั้นแล้วพระเถระได้ซบศีรษะลงแทบพระบาทของพระพุทธองค์แล้วประกาศว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์เป็นศาสดาของข้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าเป็นสาวกของพระองค์จากกิริยาอาการและถ้อยคำของพระเถระนั้นทำให้บริวารของพระเจ้าพิมพิสารทั้งหมดเหล่านั้นหายสงสัยน้อมจิตลงฟังพระธรรมเทศนาดังนั้นพระบรมศาสดาจึงทรงแสดงอนุบุพพิกถาและอริยสัจสี่ให้ฟังเมื่อจบพระธรรมเทศนาพระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยบริวาร11 นหุตคือ 110,000 ได้บรรลุโสดาปัตติผลส่วนอีก1 นหุตคือ 10,000 ดำรงอยู่ในไตรสรณคมประกาศตนเป็นพุทธมามกะพระอุรุเวละกัสสปะเป็นผู้ประกอบด้วยพรหมวิหารธรรมอันเป็นธรรมสำหรับผู้ใหญ่ใช้ปกครองดูแลบริวารให้มีความสุขซึ่งประกอบด้วย 1. เมตตาความรักใคร่ปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุข 2. กรุณาความสงสารปรารถนาจะช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ 3. มุทิตาความพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี 4. อุเบกขาความวางเฉยไม่ดีใจไม่เสียใจเมื่อผู้อื่นถึงความวิบัติด้วยคุณธรรมเหล่านี้และอีกทั้งรู้จักบำรุงจิตใจบริวารด้วยการสงเคราะห์ด้วยวัตถุสิ่งของและหลักธรรมะจึงทำให้ท่านสามารถยึดเหนี่ยวจิตใจบริวารไว้ได้เป็นที่รักเคารพของบริวาร
และก็เป็นพุทธสาวกรูปเดียวที่มีบริวารมากที่สุดพระพุทธองค์จึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าสาวกทั้งปวงในฝ่ายผู้มีบริวารมากท่านดำรงอายุสังขารสมควรแก่การเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน